ชาวบ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำประมงและก็ปลูกสับปะรดแต่สิ่งที่ทำให้ผมเกิดความมหัศจรรย์และทึ่งไปนั่นก็คือมีชาวบ้านบางส่วนเลี้ยงวัวทำให้ผมสนใจและอยากจะรู้ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านในปัจจุบันทำไมจึงนิยมหันไปเลี้ยงวัวผมจึงอยากเข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านครับผมเข้ามาภายในบริเวณของฟาร์มเลี้ยงโคของชาวบ้านที่อยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศคันที่มากนะครับเหมาะสำหรับที่จะมาเดินพักผ่อนเย็นๆสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับคุณป้าทำอะไรครับเนี่ย ขุนวัวค่ะ ขุนวัวอ๋อกำลังขุนวัวเลยครับ เอาอะไรให้ครับคุณป้าเนี่ย เอาอาหาร เอาอาหารนะครับเป็นอะไรเป็นเหมือนกับได้กลิ่นเหมือนกับ เปลือก สับปะรดอ๋อเปลือกสับปะร แล้ ด วอันนี้เป็นอาหารผง อาหารผง ค่ะ อาหารผงผสมกับเปลือกสับปะรดใช่ไหมครับ ให้วัวกิน โอ้โหคุณป้าอันนี้วัวอะไรครับตัวใหญ่ ป มาก ลามัน บามัน ปลามัน บามันใช่ไหมครับ จ้ะ บามันตัวสีขาว จ้ะ เป็นเหมือนกับแม่พันธุ์หรือเปล่า แม่พันธุ์ที่นี่แม่ว่ามันลูกมันหลายตัวแล้ว อ๋อลูกออกหลายตัวแล้ว จ้ะมันแบบแก่แล้วอ่ะ อ๋อ อันนี้ แล้วครับคุณป้าเลี้ยงมา เป็นวัว กี่ เนื้ ปี อเพิ่งคุณได้2 เดือนกว่า 2 เดือนอ๋อเพิ่งซื้อมา2 เดือน ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ออกลูกไปหลายตัวแล้ว ค่ะ ก็ไปซื้อเข้ามาเพราะว่าไม่ได้ออกลูกแล้ว ค่ะ แล้วก็มาเลี้ยงไว้ที่ตั้งเสาสัญญาณมา เคยรู้สึกปวดหัวตัวร้อนแบบไม่สบายหรืออะไรเป็นบ้างไหม มันเป็นบ้างมันก็คงไม่เกี่ยวกับเสาอะนะ อ๋อเป็นบ้างเป็นเรื่องปกติของเรา ปกติ อ๋อ ถึงว่าเสาเขาไม่มีเราก็บางครั้งก็เป็นอยู่แล้ว ก็เป็นอยู่แล้ว ไม่มีเสาเราก็เป็นอยู่แล้ว ไม่ แต่พอมีเสา จ้ะ แล้วถ้ามีคนบอกว่าบางคนกลัวบอกว่ามันนอนไม่หลับมันปวดหัวปวดอะไรเนี่ยคุณป้า ไม่เห็นมีใครคุย ไม่มีใครคุยเลย จ้ะ ชาวบ้านจะถึงไม่มีใครมา ไม่ คุ มี ย ไม่เห็นมีใครก็คุย อื มีแต่ว่าดีนะ มีเสามาตั้งให้ บริเวณนี้ก็แต่ก่อนนี่ก็ปล่อยวัวเลี้ยงที่นี่เลยใช่ไหมครับ จ้ะเมื่อก่อนปลูกสับปะรด อ๋อเมื่อก่อนปลูกสับปะรด มี ด้วย ต้นขนุนมีอะไร อ๋อมีต้นขนุ จ้ะ นมีสมรสอยู่ที่นี่ด้วย มัน ตอนนี้ทำเป็นที่โล่งหมดเลย จ้ะลูกปล่อยวัว นี่มีกี่ข้อกครับนี่1 ข้อก2 ข้อก3ผมเห็นข้อกวัว จ้ะ เยอะแยะหมดเลย จ้ะคนมีวัวตัวเดียวเราไปซื้อวัวที่วัวยังถูกก็ซื้อยกคอกมาอย่างเงี้ย อืม แล้วมาปล่อยนะ ครับมาปล่อยไว้ที่นี่เลย จ้ะ มาเดินเล่น จ้ะ เหมือนกับว่ามาเดินเลี้ยงวัวไปด้วยเดินเล่นไปด้วย จ้ะ แล้ววัวที่ปล่อยปกติก็ปล่อยบริเวณพื้นตรงนี้เลยใช่ไหมครับคุณป้า จ้ะเดี๋ยวมากกว่าข้างนอกจะไม่ปล่อยเข้ามาค่ะปล่อยเข้ามาแล้วมันมากินเปลือก โอ้ เสียบขู่ขาดหมด อ๋อเราต้องเอามาเลี้ยง จ้ะ วัวเราใช่ไหมครับ จ้ะ เคยมีข่าวว่าคนเลี้ยงวัวที่แบบใกล้ๆกับเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วใกล้ๆกับมีเสาขึ้นโทรศัพท์เข้ามา มันจะไม่โตมันไม่เจริญเติบโตเลยคุณป้าไม่คิดกลัวว่า ก็ไม่เห็นเป็นนะ ไม่เป็น มันไม่เห็นเป็นแบบว่ามันก็ปกติอะ เออ โตอย่างนี้นะ โตตามปกติเลย จ้ะ เลี้ยงมากี่ปีตาม ค่ะ จำนวนโตเลย ค่ะ ประมาณกี่เดือนขายได้เลย ก็แล้วแต่บางตัวมันหมามันไม่ผอมก็เลี้ยงขายได้ไว คุณผู้ชมครับเสาสัญญาณที่สูงตะหง่านตาในหมู่บ้านนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสร้างความมหัศจรรย์โดยการอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างลงตัว ปัญหาต่างๆที่หลายคนเป็นห่วงนะครับคุณป้าทองหลอมนั้นเล่าให้เราฟังชัดเจนแล้วครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ร่วมกันได้ ไม่มีผลกระทบต่อการเกิดขึ้น และสิ่งสำคัญนะครับความมั่นคงของเสาสัญญาณนั้น ยังทำให้คุณป้าทองหลอมนั้น ไม่มีความรู้สึกวิตกกังวลกับการอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วยครับ